Alexa Set Studio One Okay. สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง smarthomok.net นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หลายคนรอคอยนะครับนั่นก็คือการเปรียบเทียบลำโพงอัจฉริยะของทั้ง2ค่ายก็คือค่าย Amazon Alexa Echo Dot ตัวนี้นะครับแล้วก็ของ Google Home Mini หรือว่า Google Nest ที่เปลี่ยนชื่อมานะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าลำโพงอัจฉริยะเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับมันก็ทำได้หลายอย่างเช่นเล่นเพลงนะครับ Alexa play some music Here's Spotify. หรือใช้สั่งอุปกรณ์สมาร์ทโฮมก็ได้นะครับ Hey Google เปลี่ยนไฟทุกดวงเป็นสีขาวแต่ในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะมาลงรายละเอียดนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าของผมนะครับนั่นก็คือตัวอย่างการใช้งานสมาร์ทโฮมในคอนโดภายใน1 วันนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าที่เลือก2ยี่ห้อเนี่ยมาเปรียบเทียบเพราะว่า2ยี่ห้อเนี่ยรวมกันก็มีส่วนแบ่งตลาดเกิน 80% แล้วนะครับส่วน Apple HomePod เนี่ยเนื่องจากอาจจะยังราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับเพราะว่าตัว entry level หรือตัว Apple HomePod mini เนี่ยเริ่มต้นก็ราคา99เหรียญแต่ว่าของ Amazon นะครับและของ Google Home เนี่ยเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่49เหรียญเท่ากันนะครับผมก็เลยหยิบ2ตัวนี้มาเปรียบเทียบนะครับเนื่องจากราคาค่อนข้างสูสีกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าเรื่องแรกสุดนะครับก็จะมาเปรียบเทียบของตัวเครื่องนะครับว่า2ตัวเนี่ยมีหน้าตาหรือการใช้งานที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับมาพูดถึงเรื่องของขนาดก่อนนะครับทั้ง3รุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Echo Dot ปี 2020 นะครับหรือว่า Echo Dot รุ่นเก่าแล้วก็ตัว Google Home เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่10 เซนติเมตรนะครับผมในเรื่องความสูงนะครับตัว Google Home เนี่ยก็จะเตี้ยที่สุดนะครับแล้วก็ตัว Echo Dot ปีล่าสุดเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงกลมนะครับผมต่อไปมาดูในส่วนของการควบคุมตัวเครื่องนะครับของ Alexa เนี่ยจะมีปุ่มจริงๆนะครับด้านบนหลังตัวเครื่องนะครับก็คือจะมีปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับแล้วก็จะมีปุ่มมิวต์ไมโครโฟนนะครับผมก็คือเป็นการบอก Alexa เนี่ยว่าไม่ต้องแอบฟังเราอยู่นะแล้วอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม Action นะครับก็คือแทนที่เราจะเรียก Alexa เนี่ยเราก็กดปุ่มนี้แทนนะครับมันก็จะรับคำสั่งตัว Echo Dot นะครับก็ยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสามารถต่อออกลำโพงข้างนอกได้นะครับโดยการเสียบสาย aux in เข้าไปที่หลังตัวเครื่องแบบนี้นะครับส่วนของ Google นะครับก็จะมีปุ่มเพียงปุ่มเดียวนะครับก็จะเป็นการเลื่อนเพื่อปิดไมค์นะครับ The mic's off. แล้วไฟสถานะของ Google เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับส่วนการลดระดับหรือเพิ่มระดับเสียงนะครับก็ใช้วิธีการแตะด้านข้างนะครับแบบนี้ครับแต่ของ Google นะครับจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเกิดต้องการหยุดเล่นเพลงเนี่ยใช้วิธีแตะค้างได้ฟีเจอร์นี้นะครับตัว Amazon Echo Dot ยังไม่มีนะครับต่อไปมาดูเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับผมของ Alexa เนี่ยจะตั้งลำโพงแบบ front firing นะครับหรือว่าการกระจายเสียงแบบไปทิศด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับในขณะที่ตัว Google Home เนี่ยจะใช้วิธีกระจายเสียงแบบรอบทิศทางนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งเครื่องแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าตั้งเครื่องที่กลางห้องเนี่ยการกระจายเสียงแบบรอบทิศทางก็จะได้ยินชัดเจนกว่านะครับแต่ถ้าเกิดตั้งชิดผนังเนี่ยตัว Amazon Echo Dot ก็จะให้เสียงที่มันกระจายทั่วถึงมากกว่านะครับเดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันเลยดีกว่าครับนอกจากนี้นะครับลำโพงทั้ง2ยี่ห้อเนี่ยยังสามารถทำสปีกเกอร์กรุ๊ปได้นะครับนั่นก็คือเราสามารถให้ลำโพงทุกตัวในบ้านเนี่ยเล่นเพลงเดียวกันได้หรือถ้ามีรุ่นเดียวกันทั้ง2ตัวเนี่ยเราก็สามารถตั้งกรุ๊ปให้เป็นสเตอริโอแล้วก็เล่นเพลงซ้ายขวาแยกอิสระกันได้นะครับข้อแตกต่างอีกเรื่องหนึ่งของ Google Home นะครับมันสามารถตั้งเสียงได้ทั้งหมด10เสียงนะครับซึ่งมีทั้งเสียงผู้ชายและผู้หญิงแล้วก็สำเนียงต่างๆนะครับเดี๋ยวลองยกตัวอย่างกันดูนะครับ Hey Google how are you doing I'm doing great, thanks for asking. What can I help you with? I'm doing great. Just looking for some upbeat music to enjoy the weekend. I'm doing great now that I'm chatting with you. How about yourself? เรื่องเสียงก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันครับก็คือเรื่องของความสามารถครับผมต่อไปจะพูดถึงเรื่องของความสามารถนะครับเฉพาะส่วนที่แตกต่างกันระหว่างของ2ตัวเครื่องนะครับมาพูดของตัว Alexa กันก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ Google Home ทำไม่ได้นะครับฟีเจอร์แรกนะครับของตัว Amazon ที่ Google ไม่มีนะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ Drop In นะครับฟีเจอร์ Drop In เนี่ยจะทำงานคล้ายๆกับตัว Intercom นะครับที่เรารู้จักกันยกตัวอย่างเช่นถ้าบ้านคุณมี2ชั้นบนชั้นล่างใช่ไหมแล้วคุณไม่อยากต้องเดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นแบบบอกให้คนชั้นบนลงมากินข้าวอย่างเงี้ยคุณก็ใช้ฟีเจอร์ Drop In ของ Amazon ได้นะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการโทรศัพท์เพราะว่าการ Drop In เนี่ยมันไม่ต้องมีการรับสายเหมือนโทรศัพท์มันเหมือน Intercom เลยก็คือสั่งใช้งานปุ๊บก็สามารถคุยกับคนชั้นบนได้เลยแล้วมันก็เป็นการคุยโต้ตอบกันเลยไม่ใช่การประกาศทางเดียวนะครับ
แล้วมันก็ยังสามารถใช้กับเหตุการณ์อื่นๆได้อีกนะครับเช่นถ้าสมมุติเรามีเบบีหรือเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็สามารถใช้การ drop in เข้าไปแอบฟังดูว่าทุกอย่างปกติหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเรามี Echo device รุ่นอื่นที่มีจอเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นเลยว่าทุกอย่างปกติเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ของ drop in ครับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ตัว Alexa มีแต่ว่าตัว Google Home ยังไม่มีนะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Alexa Guard ครับ Alexa Guard เนี่ยความตั้งใจของเขาก็คือมันสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องบ้านนะครับในขณะที่เราไม่อยู่บ้านนะครับการใช้งานก็ง่ายมากนะครับเพียงบอก Alexa ว่าเฮ้ยเราไม่อยู่บ้านแล้วนะตัว Alexa เนี่ยก็จะเริ่มต้นปกป้องบ้านของคุณนะครับเช่นถ้าเกิดมีเสียงแก้วแตกหรือว่ามีเสียง smoke alarm ดังขึ้นนะครับตัว Alexa นี่ก็จะแจ้งเตือนไปที่มือถือของผู้ใช้งานนะครับว่าเกิดปัญหาขึ้นในบ้านแล้วนะหรืออีกฟีเจอร์หนึ่งของตัว Alexa Guard นะครับก็คือการแกล้งเปิดปิดไฟนะครับให้เหมือนกับว่ามีคนอยู่ที่บ้านนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราต้องการใช้งานที่มากขึ้นนะครับเราสามารถ subscribe ตัว Alexa Guard Plus ได้นะครับผมตัว Alexa Guard Plus เนี่ยเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาอีกนะครับก็คือมันสามารถสำรวจได้ว่าระหว่างที่เราไม่อยู่บ้านเนี่ยมีเสียงใครเดินเข้ามาในบ้านหรือเปล่านะครับแถมยังสามารถส่งเสียงสุนัขเห่านะครับหรือว่าเสียงไซเรนได้นะครับในขณะที่มีคนบุกรุกเข้าบ้านนะครับเพื่อให้คนที่กำลังบุกรุกเข้าบ้านเนี่ยเกิดตกใจและอาจจะหนีออกไปได้นะครับในส่วนของ Google นะครับฟีเจอร์ที่ทำให้ใครหลายคนเทใจไปหา Google เนี่ยนั่นก็คือมันสามารถพูดคุยภาษาไทยได้ครับผม Hey Google สบายดีไหมขอบคุณที่ถามค่ะฉันสบายดีคุณเป็นยังไงบ้างคะแต่จากการใช้งานนะครับคำสั่งภาษาไทยมันก็ยังไม่ 100% ดีนะครับก็ยังต้องสั่งงานด้วยภาษาอังกฤษบ้างอยู่ครับผมแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับที่ Google Home แตกต่างครับเนื่องจากว่าอาณาจักรของ Google เนี่ยใหญ่มากนะครับอีโคซิสเต็มใหญ่มากมันก็สามารถเชื่อมต่อกับเซอร์วิสอื่นๆของ Google ได้ง่ายนะครับเช่นเราสามารถขอเส้นทางและสภาพการจราจรผ่านตัว Google Home ได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับ Hey Google ขอเส้นทางไปซูเปอร์มาร์เก็ตเส้นทางที่ดีที่สุดในการเดินทางด้วยรถยนต์ไปซูเปอร์มาร์เก็ตคือถนนรัชดาภิเษกถ้าการจราจรคล่องตัวก็จะใช้เวลาประมาณ9นาทีค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆนะครับนั่นก็คือการเชื่อมต่อกับตัว Android TV นะครับเราสามารถสั่งให้ Google Home เนี่ยเล่นเพลงหรือว่าเล่นหนังที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Netflix หรือว่าใน YouTube นะครับแล้วก็ส่งขึ้นจอทีวีได้นะครับถ้าเกิดว่ามี Android TV อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าของ Alexa เนี่ยจริงๆก็สามารถอินทิเกรตกับตัวไฟล์ทีวีได้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับไว้ถ้าเกิดว่าผมได้ตัวไฟล์ทีวีสติ๊กมาเมื่อไหร่เนี่ยจะเอามาทดลองให้ดูกันครับว่าใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องการทำออโตเมชันนะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันว่าการทำออโตเมชันระหว่างเครื่อง Alexa นะครับกับเครื่อง Google Home เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ตัว Google Home ก่อนนะครับตัว Google Home เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Routine นะครับ Routine เนี่ยจะเป็นการบอก Google ว่าเมื่อเราพูดประโยคนี้เราต้องการให้มันทำงานอะไรบ้างยกตัวอย่างนะครับเช่นเราบอก Google ว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดคำว่า I'm back ให้มันเปิดไฟในห้องแล้วก็เล่นเพลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูทีนที่เราสามารถตั้งให้ Google Home ได้นะครับแต่ข้อจำกัดของตัว Google Home นะครับมันสามารถทำออโตเมชันได้แค่ 2 อย่างนะครับอย่างที่1ก็คือการตั้งด้วยคำพูดหรือว่าประโยคที่เราระบุไว้นะครับผมอย่างที่2นะครับก็คือการตั้ง schedule นะครับหรือว่าการตั้งเวลานะครับเช่นสั่งให้ทำงานชุดคำสั่งนี้ตอน6 โมงเช้าหรือว่าตอน1 ทุ่มนะครับนั่นก็คือการทริกเกอร์2อย่างนะครับที่ตัว Google Home ทำได้นะครับในขณะที่ตัว Alexa นะครับสามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับผม Alexa เนี่ยฟีเจอร์การทำออโตเมชันก็จะเรียกว่ารูทีนเหมือนกันนะครับแต่นอกจากการทริกเกอร์ด้วยเสียงแล้วก็การทริกเกอร์ด้วยเวลาเนี่ยตัว Alexa เนี่ยยังสามารถทริกเกอร์ด้วยอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับยกตัวอย่างเช่น Door Sensor ตัวนี้นะครับเมื่อไหร่ที่ประตูเปิดหรือว่าประตูปิดเนี่ยเราก็สามารถ activate ตัว Alexa นะครับให้ทำงานชุดคำสั่งที่เราต้องการได้นะครับหรือยกตัวอย่าง Motion Sensor นะครับตัวนี้ PIR นะครับเราก็สามารถบอก Alexa ได้ว่าเมื่อไหร่ที่มีคนเคลื่อนไหวในห้องนะครับให้ทำงานชุดคำสั่งต่างๆเช่นเปิดไฟหรือว่าปิดไฟนะครับเมื่อไม่มีคนอยู่ที่ห้องแล้วนะครับสิ่งที่ผมค้นพบอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Alexa เนี่ยเวลาเราตั้งชุดคำสั่งหลายๆคำสั่งเนี่ยของ Alexa นะครับจะทำงานแบบขนานกันไปนะครับเช่นเราสั่งให้ปิดไฟปิดแอร์และเปิดไฟในห้องนอนเนี่ยตัว Alexa นะครับจะทำคำสั่งทั้ง3คำสั่งนี้พร้อมกันนะครับในขณะที่ตัว Google Home เนี่ยจะทำงานตามลำดับนะครับบนลงล่างนะครับผมจะบอกว่าฟีเจอร์รูทีนเนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่มความปลอดภัยเช่นตอนที่ผมออกจากบ้านเนี่ยผมก็บอกให้มันปิดไฟแล้วก็ปิดปลั๊กต่างๆในบ้านนะครับหรือว่าช่วยเพิ่มบรรยากาศก็ได้นะครับเช่นตอนที่เราทำกับข้าวหรือตอนดูหนังเนี่ยเราก็เปลี่ยนสีไฟหรือว่าเปลี่ยนเพลงตามบรรยากาศที่เราต้องการได้นะครับผมอีกหนึ่งหัวข้อนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าสกิลครับผมตัว Google Home แล้วก็ตัว Alexa เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าสกิลทั้งคู่นะครับสกิลเนี่ยช่วยเพิ่มความสามารถของตัวลำโพงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเช่นการสั่งอุปกรณ์สมาร์ทโฮมที่เป็นยี่ห้ออื่นนอกจากของ Google หรือของ Alexa เองเนี่ยก็ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าสกิลเหมือนกันครับผมยกตัวอย่างนะครับเราซื้อหลอดไฟยี่ห้อ Yeelight มาเนี่ยเราก็ต้อง enable skill นะครับที่ตัว Alexa หรือว่าตัว Google Home นะครับ
ซึ่งการใช้งานหลักๆเนี่ยทั้ง2ตัวก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ว่าของ Alexa นะครับจะมีความสนุกกว่าตรงที่ว่าเราสามารถเขียนสกิลได้เองด้วยนะครับเขาจะเรียกฟีเจอร์นี้ว่า Skill Blueprint นะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นบ้านหลังไหนที่อยู่กันหลายคนเนี่ยเราต้องการหาเวรล้างจานเนี่ยเราสามารถ add skill whose turn เข้าไปในตัว Alexa ได้นะครับแล้วเราก็เพิ่มรายชื่อของสมาชิกในบ้านนะครับแล้วเราก็บอกว่า Alexa whose turn มันก็จะบอกมาครับว่าวันนี้เวรของใครที่ต้องล้างจานนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่อยากพูดถึงนะครับนั่นก็คือตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับของแต่ละค่ายซึ่งของค่าย Google เนี่ยก็เพิ่งซื้อบริษัท Nest ไปนะครับบริษัท Nest เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ทำอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับ Smart Home แล้วก็ Security System ของบ้านนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ครอบคลุมการอยู่บ้านที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผมในขณะเดียวกันนะครับของค่าย Amazon เนี่ยก็จะมีบริษัทลูกนะครับที่ชื่อว่า Blink และ Ring นะครับผมซึ่ง2บริษัทนี้เนี่ยก็ทำคล้ายๆกับตัวบริษัท Nest เลยนะครับไม่ว่าจะทำเรื่องของ Security System กล้องต่างๆกลอนประตูแล้วก็อุปกรณ์ตาแมวนะครับซึ่งค่อนข้างครอบคลุมความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยในการอยู่บ้านเหมือนกันครับผมแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมพบว่ามันแตกต่างกันระหว่างตัว Alexa และตัว Google เนี่ยก็คือเรื่องการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น Third Party นะครับหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่ของค่ายตัวเองนะครับซึ่งในตลาดเนี่ยอุปกรณ์ Third Party เนี่ยก็มีอยู่เยอะมากนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะราคาถูกนะครับก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นอยู่แล้วนะครับก็จะคุ้นๆกับพวกแอปอย่าง Tuya แอปอย่าง Smart Life นะครับยกตัวอย่างพวกเซนเซอร์ต่างๆนะครับเช่นตัว Door Sensor ตัวนี้นะครับหรือว่าตัว Motion Sensor ตัวนี้นะครับซึ่งเซนเซอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งสัญญาณผ่าน Zigbee Protocol นะครับก็หมายความว่าไม่ได้เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เนาะเมื่อมันไม่ได้เชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันจะต้องมีตัวขั้นกลางตัวหนึ่งเรียกว่า Zigbee Gateway ตัวนี้นะครับผมซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวแม่นะครับที่จะคอยแปลสัญญาณ Wi-Fi เป็นสัญญาณ Zigbee เพื่อคุยกับอุปกรณ์ลูกๆตัวอื่นๆนะครับปัญหาก็คือว่าหลังจากผมลองติดตั้งแล้วเนี่ยตัว Amazon Alexa นะครับสามารถคุยกับตัว Zigbee Gateway ได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ค้นพบเซนเซอร์ทุกตัวที่ Zigbee Gateway ตัวนี้ต่ออยู่นะครับในขณะเดียวกันตัว Google Home เนี่ยค้นพบอุปกรณ์ทุกตัวในแอป Smart Life นะครับแต่ว่าอุปกรณ์ลูกๆของตัว Zigbee Gateway เนี่ยไม่เจอนะครับก็เลยขอสรุปว่าตัว Amazon Alexa นะครับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Third Party อื่นๆได้ค่อนข้างดีกว่านะครับเรื่องสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของตัวแอปพลิเคชันนะครับซึ่งทั้ง2ค่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Amazon หรือ Google เนี่ยก็มีแอปพลิเคชันในมือถือทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้แอปพลิเคชันของทั้ง2ค่ายนะครับโดยจะทำงานทั้งหมด3อย่างนั่นก็คือการจัดหมวดหมู่ห้องการเปิดปิดอุปกรณ์แล้วก็การเปลี่ยนสีไฟครับผมเพื่อเปรียบเทียบกันนะเดี๋ยวไปดูกันครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลองเริ่มต้นที่แอป Amazon Alexa กันก่อนนะครับก็เข้าไปที่แอป Amazon Alexa นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองเพิ่มไฟล์ Studio นะครับเข้าไปที่ห้อง Studio นะครับก็เข้าไปที่แท็บ Device ครับเราก็เลือกห้อง Studio ที่มีไว้อยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยห้อง Studio คือจะมีตัว Echo Dot ตัวนี้นะครับแล้วก็มี Softbox 2 อันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟล์ Studio ซึ่งเป็นไฟล์สีแดงด้านบนนี้นะครับเข้าไปที่ห้องนี้นะครับก็เข้า Edit ครับเราก็เลือกตัวไฟล์ Studio 1นะครับอันนี้ครับเราก็กด Save ครับเรียบร้อยแล้วครับแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาเราสั่ง Alexa ในห้อง Studio เปิดไฟนะครับมันก็จะเปิดไฟทั้ง3ดวงนะครับทั้ง Softbox และ Studio 1นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนสีไฟกันบ้างดีกว่าก็เลือกที่ไฟ Studio 1นะครับเราก็เลือกสีครับก็จะมีสีให้เลือกอยู่ประมาณนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนระดับความสว่างกันบ้างดีกว่าตอนนี้อยู่ที่ 100% นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลดมาที่ 50% นะครับครับผมหรือว่าจะปิดไปเลยนะครับก็กดปุ่ม power off ครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปลองดูที่แอป Google กันบ้างดีกว่าต่อไปนะครับเป็นแอป Google Home นะครับก็เปิดแอป Google Home ขึ้นมาครับผมตอนนี้ผมจะมีห้อง Studio เซตไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีพัดลมแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟล์ Studio 1นะครับเข้าไปที่ห้อง Studio นะครับก็คือเข้าไปที่ Setting ครับผมแล้วก็เลือก Room and Group ครับแล้วก็เลือกห้อง Studio ครับแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์โดยการกด Choose Device ครับแล้วก็เลือกไฟล์ Studio 1ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาทดลองเปลี่ยนสีไฟกันบ้างนะครับก็ไปที่ไฟล์ Studio 1ที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับกด Color ครับ
ก็จะมีพาเลตสีให้เลือกขึ้นมานะครับเดี๋ยวทดลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับปรับความสว่างไปที่ 50% นะครับหรือว่าปิดไฟไปเลยครับครับนั่นก็คือการเปรียบเทียบลำโพงอัจฉริยะของทั้ง2ค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Amazon Alexa แล้วก็ของ Google Home นะครับถ้าใครที่ยังสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ smarthomok.net หรือว่าสอบถามมาทาง Facebook หรือ LINE ก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมให้กำลังใจกันได้นะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย